มเหลือทนแล้วนั่นลุงพี่น้องรสแบบไหนหลวงพ่อเลยบอกหวานเผ็ดนิดนึงนิดเดียวเผ็ดอ่ะแล้วก็มีความเค็มประมาณกลางก็จะมี 1.5 จนถึง 2.5เอาเปรี้ยวนิดเปรี้ยวเยอะๆเลยพ่อนิดมากเลยแล้วก็เอานี่เอาไปเยอะเกินคนเลยน้ำปลาคนนี่มาป้าทำอย่างนี้ไม่ได้เกิดเปิดไม่ได้เปิดเลยไม่ได้เปิดตามคำพูดเลยจะเป็นวางริ้วโอ้ยเส้นก๋วยเตี๋ยวขาดนะนี่กำลังทำเนาะเส้นก๋วยเตี๋ยวนะตัดออกด้วยคำพูดมาหมดนั่นเลยคนสิต้องอย่างนี้เน็ตเชื่อฟังพ่อแม่ดีแล้วพ่อแม่ไม่ขับ10 บาทเดินเอาลุยเรียนมันมีระบุที่หน้าผานี่เหรอมาพี่น้องก๋วยเตี๋ยวเส้นขาดเอ้ยwhat's this oh it looks more you know wow รสชาติไปทางไหนวะเป็นเสียงใช่เส้นมันเส้นเป็นไรพ่อเส้นมันเหนียวมันไม่รู้ไม่น่าเลยน่าเอาเส้นเหลืองมาเอาปิดไหมเอาจะเข้ากับผักเลยno ไม่ไหวป้าได้หมดอ่ะมันจะกัดไม่เข้าไปเป็นก๋วยเตี๋ยวมุนปั่นปนครับเล็กมันมุนนะสดเอาดีกว่าหนีบมาได้หรอกมันมุนขาดเส้นขาดมาได้ไปเขาเห็นเฮ้ยน้ำสุดท้ายOh no โอ้ยพอดีเนาะ
น้ำอุ่นนะ อุ่นน้ำเย็นน้ำเย็น not อุ่น is เย็นไม่พูดดีแล้วเล่นแรงก่อนอันนี้คอร์ฟิลไม่มีใครหัก โอ้ยเผ็ดจะหมดแล้วรอก่อนนะครับเอาเลยครับโอ้จะยังไงพ่อถือได้ไหมถือแบบจะได้ไหมมันจะกินไหมเน้นไม่เน้นรสชาตินะเน้นเสียงก๋วยเตี๋ยวมุนเส้นขาดเสียงมันขาดพี่น้องโอ้บาลำเนี่ยพยายามเงียบที่สุดละเย็บหยุดอีกลูกชิ้นก้อนหนึ่งมาน้อยนะอีกก้อนหนึ่งวันนี้มันลอยกระทงซื้อประจัดให้หน่อยกะปิอันนี้นี่เสียงดังอ่ะเนี่ยเสียงดังอ่ะดูนะนี่แล้วมันบดังก็ทำปากให้มันดังจ๊วบจ๊วบ
เพราะว่าอันไม่หนีไปตรงจมูก ไม่เอา นะเขาไม่ทำเหมือนดารานะเอาสติ๊กเกอร์มาติดตรงนี้สติ๊กเกอร์ติดตรงนี้เงี้ยอย่างเงี้ย ให้กันติดไว้ตรงนี้ เออพอแล้วครับพี่น้องเอามาปิดให้หน่อยลูกเร็ว